เวียดนามประเทศที่กำลังเนื้อหอมที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเศรษฐกิจโตวันโตคืนต่างชาติพากันสนใจพากันเข้าไปลงทุนตั้งโรงงานขยายฐานการผลิตทำให้เวียดนามได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่แถมยังดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศจำนวนมากเพราะครบทั้งโบราณสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นมาใหม่เสริมด้วยวัฒนธรรมเก่าแก่อาหารอร่อยระบบสาธารณูปโภคทันสมัยประชากรขยันอดทนมีการศึกษาอยู่ในวัยทำงานพร้อมที่จะพัฒนาประเทศและมีกำลังซื้อมากขึ้นในการจัดอันดับศักยภาพโลกในด้านต่างๆเวียดนามเริ่มก้าวล้ำนำหน้าไทยหรือไม่ก็หายใจรดต้นคอพร้อมที่จะแซงเราทุกเมื่อในแทบจะทุกๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเบียดขึ้นเป็นประเทศที่มี GDP หรือขนาดเศรษฐกิจสูงเป็นอันดับ2ของอาเซียนแทนที่ไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอับดุลไททูบจะพาไปเจาะลึกเวียดนามในมิติต่างๆทั้งภูมิหลังความเป็นมาข้อได้เปรียบที่ทำให้เวียดนามโตไวมาแรงและกำลังเบียดแซงไทยไปติดตามกันครับในยุคที่ความท้าทายของชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งสมองของคุณยิ่งควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษด้วยคุณประโยชน์จากโอเมก้า 3 นอร์เวย์อัลตร้าแอสตาแซนทีนจาก Clarity น้ำมันปลาที่ผสานเข้ากับแอสตาแซนทีนซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเริ่มสร้างสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างมีประสิทธิภาพไปพร้อมกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulthai หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเมื่อพูดถึงเวียดนามชาวอับดุลไททูบนึกถึงอะไรกันบ้างครับลองมาไล่เรียงไปพร้อมกันบางคนอาจจะนึกถึงอาหารเวียดนามทั้งแหนมเนืองหรือเฝอที่มักจะเต็มไปด้วยผักแล้วก็เลยไปถึงสาวเวียดนามเอวบางร่างน้อยที่สวมชุดอ้าวใหญ่ชุดประจำชาติที่คล้ายกับชุดกี่เผาของจีนที่พอดีตัวและมักจะใส่คู่กับหมวกงอบสไตล์เวียดนามและหากจะเป็นเรื่องของสถานที่ก็อาจจะนึกถึงฮอยอันเมืองท่าและเมืองมรดกโลกทางตอนกลางของประเทศที่ผสมผสานศิลปะและสถาปัตยกรรมท้องถิ่นและต่างชาติหรือซาปาเมืองเล็กๆในสายหมอกกลางหุบเขาทางตอนเหนือที่มีอากาศเย็นและเงียบสงบทำนาแบบขั้นบันไดแถมยังมีโอกาสได้สัมผัสกับหิมะในช่วงฤดูหนาวรวมไปถึงดอกไม้ประจำชาติซึ่งก็คือดอกบัวที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ที่พบได้ในงานศิลปะต่างๆและในชีวิตประจำวันก็นำส่วนต่างๆมาทำเป็นอาหารไม่ว่าเราจะรู้จักกับเวียดนามในมุมไหนก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าไทยและเวียดนามนั้นมีความผูกพันใกล้ชิดกันมาอย่างช้านานแม้ในภาพรวมประเทศไทยยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศมากกว่าเวียดนามและเป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคอาเซียนแต่ในช่วง 2-3 ปีมานี้การท่องเที่ยวเวียดนามเติบโตก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่องแซงหน้าสิงคโปร์ขึ้นแท่นเป็นอันดับ 3เป็นรองเพียงแค่ไทยและมาเลเซียนอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอย่างวัดและพระราชวังเก่าแก่แล้วก็ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างถ้ำเฉินดุงที่จังหวัดกวางบินเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยทั้งยังปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยวที่มีอยู่เดิมให้กลายเป็น Man-made Destination ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากอย่างบานาฮิลในเมืองดานังซึ่งเคยเป็นสถานที่ตากอากาศในยุคที่ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสก็มีการสร้างให้เป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสสะพานมือยักษ์โกลเด้นบีชสวนสนุกกระเช้าลอยฟ้านักท่องเที่ยวเดินทางมายังเวียดนามได้โดยสะดวกมีทั้งกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางและกลุ่มที่มีศักยภาพสายการบินเพิ่มเที่ยวบินตรงแบรนด์โรงแรมชั้นนำระดับโลกก็เข้ามาเปิดตัวในเวียดนามเวียดนามยังเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยแม่น้ำรวมมากกว่า 2,360 สายเป็นเครือข่ายแม่น้ำขนาดใหญ่โดยแม่น้ำสายสำคัญของเวียดนามที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือแม่น้ำโขงซึ่งอยู่ทางตอนใต้ส่วนทางตอนเหนือก็มีแม่น้ำแดงซึ่งแม่น้ำสายสำคัญทั้งสองนี้กำหนดวิถีชีวิตและเป็นแหล่งทำกินสำคัญสำหรับชาวเวียดนามบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำมีดินและแร่ธาตุที่เหมาะสำหรับทำการเกษตรเวียดนามจึงเป็นประเทศเกษตรกรรมที่เต็มไปด้วยผลผลิตทางการเกษตรที่แทบจะไม่ต่างจากประเทศไทยทั้งข้าวและผลไม้ต่างๆและยังเป็นประเทศที่ส่งออกเมล็ดกาแฟมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกรองจากบราซิลคิดเป็นสัดส่วนราว 20% ของปริมาณกาแฟที่บริโภคกันทั่วโลกโดยนิยมปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้ากันที่บริเวณที่ราบสูงตอนกลางของประเทศซึ่งมีภูมิอากาศที่เหมาะสม
ชาวเวียดนามยังมีวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่หลากหลายทั้งแบบดริปที่ดึงรสชาติออกมาได้อย่างเข้มข้นหรือผสมกับไข่น้ำมะพร้าวหรือโยเกิร์ตเพื่อให้ได้รสชาติที่ต่างออกไปเวียดนามยังเป็นประเทศที่ผลิตและส่งออกเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันดับหนึ่งของโลกอีกด้วยบริเวณลุ่มแม่น้ำแดงทางตอนเหนือของเวียดนามมีหลักฐานการตั้งรกรากและทำการเกษตรมาตั้งแต่เมื่อราว700ปีก่อนคริสตกาลก่อนที่ในเวลาต่อมาจะต้องเผชิญกับการรุกรานจากจักรวรรดิจีนอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉินและในที่สุดก็ต้านทานไม่ไหวต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของราชวงศ์ฮั่นและเป็นส่วนหนึ่งของจีนมานานกว่าพันปีทำให้ได้รับการถ่ายทอดวัฒนธรรมภาษาการปกครองวิธีคิดและชีวิตความเป็นอยู่ตามแบบชาวจีนต่อมาในราวช่วงศตวรรษที่10จึงเกิดการฟื้นฟูชาติกลายเป็นรัฐอิสระในนามไดเวียดมีราชวงศ์ต่างๆผลัดกันขึ้นมาปกครองโดยกษัตริย์มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองฮานอยและเมืองเวจากนั้นได้ขยายอาณาเขตไปทางตอนกลางและตอนใต้ของประเทศเวียดนามในปัจจุบันยึดครองอาณาจักรจามปาและเจนละเจ้าของพื้นที่เดิมบางส่วนจากนั้นในยุคล่าอาณานิคมจากชาติตะวันตกเวียดนามลาวและกัมพูชารวมเรียกว่าอินโดจีนอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสอยู่กว่า80ปีจนกระทั่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ชาวเวียดนามจึงพยายามประกาศเอกราชไม่ขึ้นกับฝรั่งเศสอีกต่อไปทว่าเกิดความขัดแย้งทางความคิดจึงเกิดการแบ่งแยกประเทศออกเป็น2ส่วนบริเวณที่เส้นขนานที่17องศาเหนือฝ่ายเวียดนามเหนือนำโดยพรรคคอมมิวนิสต์และโฮจิมินห์รัฐบุรุษคนสำคัญของประเทศส่วนเวียดนามใต้มีชาติตะวันตกหนุนหลังหลังทำสงครามเวียดนามยืดเยื้อมานานเกือบ10ปีเวียดนามเหนือสามารถเอาชนะสหรัฐยึดไส้งอนซึ่งในเวลาต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ศูนย์กลางของเวียดนามใต้ได้สำเร็จในปี 1975 กลายเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามโดยสมบูรณ์เท่ากับว่าประเทศเวียดนามเพิ่งจะเริ่มลงหลักปักฐานพัฒนาประเทศอย่างจริงจังเมื่อราว50ปีมานี้เองปัจจุบันเวียดนามมีประชากรประมาณ101ล้านคนแม้จะประกอบไปด้วยชนกลุ่มน้อยที่แตกต่างกันถึง54เผ่าที่ต่างก็มีภาษาและวิถีการดำเนินชีวิตที่ต่างกันแต่ก็ไม่มีความขัดแย้งไม่มีสงครามกลางเมืองความแตกต่างได้กลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เกิดการผสมผสานให้เกิดวัฒนธรรมที่หลากหลายประชากรส่วนใหญ่คือราว2ใน3ของประเทศมีอายุ 15-64 ปีซึ่งอยู่ในวัยทำงานและมีความรู้ให้ความสำคัญกับการศึกษาจากสังคมเกษตรแบบดั้งเดิมที่เคยถูกพรรคคอมมิวนิสต์กดขี่เปลี่ยนมาเป็นการตั้งโรงเรียนในชนบทห่างไกลให้เด็กๆสามารถอ่านออกเขียนได้มีความร่วมมือในการส่งนักเรียนไปศึกษาต่อต่างประเทศนำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศราว1 ใน 3ของชาวเวียดนามจะใช้นามสกุลเหงียนโดยในอดีตกลุ่มของชาวจีนอพยพมายังเวียดนามมีแท้ที่ออกเสียงเป็นภาษาท้องถิ่นว่าเหงียนและยังเป็นกลุ่มที่เป็นผู้นำจึงเป็นนามสกุลของชนชั้นสูงและในยุคที่ยังมีกษัตริย์เมื่อราชวงศ์เหงียนขึ้นมาปกครองประเทศในปี 1802 ก็บังคับให้ราชวงศ์ที่มีอำนาจอยู่เดิมเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเหงียนตามพวกของตนและในท้ายที่สุดเมื่อราชวงศ์เหงียนซึ่งครองราชย์เป็นราชวงศ์สุดท้ายของเวียดนามจนถึงปี 1945 สิ้นอำนาจลงก็ยังคงมีชาวเวียดนามที่จงรักภักดีหันมาใช้นามสกุลนี้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้นามสกุลเหงียนได้รับความนิยมอย่างมากในเวียดนามยานพาหนะที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเวียดนามคือมอเตอร์ไซค์รวมไปถึงสกูตเตอร์เป็นชาติที่มีปริมาณรถจักรยานยนต์จดทะเบียนต่อสัดส่วนประชากรมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกโดยคิดเป็นสัดส่วน770คันต่อประชากร 1,000 คนบนท้องถนนแน่นขนาดและชุลมุนไปด้วยมอเตอร์ไซค์และเสียงบีบแตรจนมีผู้ให้คำแนะนำว่าหากต้องการข้ามถนนในเวียดนามเคล็ดลับอยู่ตรงที่ให้เดินตรงไปเรื่อยๆด้วยความเร็วที่สม่ำเสมออย่าวิ่งและอย่าหยุดโดยเด็ดขาดแล้วคุณจะมีชีวิตรอดจากท้องถนนของเวียดนามแม้แบรนด์รถจักรยานยนต์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจะมาจากญี่ปุ่นแต่ VinFast ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผลิตในเวียดนามเองก็กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ในปี 2024 นั้นมียอดขายเติบโตกว่า 4 เท่าตัวใน
ในปี 1986 พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามได้เปิดตัวโดยเหมยนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเวียดนามอย่างมากตลอดกว่า 30 ปีมานี้สร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างก้าวกระโดดแม้เดิมแรงงานจะมีค่าแรงที่ต่ำแต่ประชากรมีคุณภาพพร้อมที่จะทำงานหนักประสานเข้ากับการปฏิรูประบบสาธารณูปโภคของทางการคิดอัตราค่าไฟฟ้าในราคาที่ถูกจึงดึงดูดให้นานาชาติที่ต้องการย้ายฐานการผลิตสินค้ามาในเอเชียมองเวียดนามเป็นตัวเลือกแรกๆในการผลิตส่วนประกอบในสินค้าต่างๆสำหรับส่งขายในทวีปเอเชียอาทิชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ในสมาร์ทโฟนในขณะที่การเมืองมีความมั่นคงขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งจีนและสหรัฐทำให้เวียดนามสามารถส่งออกสินค้าได้มากขึ้นได้รับความไว้วางใจและสานสัมพันธ์ทางการค้ากับนานาชาติในวงกว้างข้อมูลจากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจในสหรัฐอาณาจักรหรือ CEBR ระบุว่าในปี 2039 เศรษฐกิจเวียดนามจะขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 25 ของโลกจากที่ในปี 2024 นั้นอยู่ในอันดับที่ 34 ส่วนไทยซึ่งอยู่ในอันดับที่ 31 ในขณะนี้และในอีก 15 ปีข้างหน้าก็จะอยู่ในอันดับเดิมนั่นจะทำให้เวียดนามจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของภูมิภาคอาเซียนแซงหน้าไทยนอกจากนี้ดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจจากองค์กรชั้นนำต่างๆในระดับโลกก็บ่งชี้ไปในทางเดียวกันว่าเวียดนามมีแนวโน้มเติบโตในอัตราที่สูงกว่าไทยทั้งการขยายตัวของ GDP การบริโภคของภาคเอกชนมูลค่าการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศรวมไปถึงความสามารถของภาคการผลิตก็ทิ้งห่างอย่างไม่เห็นฝุ่นและแม้ความพร้อมด้านเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลและอินเทอร์เน็ตไทยจะเหนือกว่าเวียดนามทั้งในแง่ความสะดวกและปริมาณการใช้งานแต่ทว่าแนวโน้มด้านการศึกษาพบว่าประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูงทำให้สูญเสียศักยภาพด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และในการประเมินสมรรถนะนักเรียนตามมาตรฐานสากลขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ OECD ก็พบว่าคะแนนรวมของเด็กไทยอายุ 15 ปีที่เข้าร่วมมีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าเด็กเวียดนามอาจถึงเวลาที่เราต้องมาทบทวนความภาคภูมิใจในความเป็นไทยแบบเดิมๆทั้งวัฒนธรรมประวัติศาสตร์การสร้างชาติอันยาวนานการไม่เคยเป็นอาณานิคมของใครไม่เคยมีสงครามกลางเมืองแต่ทำไมทุกวันนี้ประเทศไทยยังไม่ไปไหนในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านที่มีต้นทุนใกล้เคียงกับเราเพิ่งตั้งหลักได้ทีหลังเรากลับมีความเจริญก้าวหน้าทางความคิดเศรษฐกิจและทรัพยากรมนุษย์พร้อมที่จะก้าวล้ำนำหน้าเราไปในไม่ช้าอับดุลไททูบขอชวนชาวเราครับลองคิดพิจารณาจากสิ่งใกล้ตัวดูครับว่าเราจะสามารถช่วยพัฒนาประเทศไทยของเราได้ในทางใดบ้างอาจจะเริ่มจากสิ่งง่ายๆใกล้ตัวการทำงานที่สุจริตไม่คดโกงไม่คอร์รัปชันอย่าเพิกเฉยถ้าพบเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมีน้ำใจต่อคนรอบตัวดูแลครอบครัวหน่วยเล็กๆในสังคมให้เข้มแข็งให้พร้อมที่จะออกไปแข่งขันกับนานาชาติในอนาคตก่อนที่ประเทศไทยเราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังกันนะครับ